มังคุดลองกองทุเรียนได้ผลิดอกออกผลงอกงามรสชาติหอมหวานชวนลิ้มลองทำให้หลายคนต้องคิดถึงและกลับมาอำเภอทองผาภูมิอีกครั้งเมื่อมาเดินเล่นในสวนหอมกลิ่นอบอวลด้วยมวลผลไม้จะมองทางขวาหรือว่าแลไปทางซ้ายมีผลไม้มากมายออกเดินตานอนแน่มะม่วงสุกงอมจนแทบจะร่วงเป็นพวงห้อยย้อยลงมานั่นขอแล้วนอนละว่าอะไรเล่าน้ำมันแหว
งโถ